บราวศูนย์เรนเจอร์ธาตุปกติฮาโลวีน 2025 ที่ GM ให้สเตตัสมาอย่างสูงระดับคู่เทพโคลาโบจะใช้งานได้ดีระดับไหนสวัสดีครับมาพบผมแมคโครชาแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับและหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกที่ช่วยเปลี่ยนกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกมโลบอกทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คนใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้เพจ Facebook มารุช็อปโน้1ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมาครับหลังจากที่เราทำการรีวิวเรนเจอร์แสงมืดตัวใหม่ช่วงฮาโลวีนอย่างมูลกับปากกันไปแล้วมาถึงตาของเรนเจอร์ตัวปกติที่น่าจะใช้งานได้จริงกันบ้างอย่างเจ้าบราวอสูรของเรานั่นเองนะเรนเจอร์สายพลังธาตุไฟตัวปกติของตัวเกมที่เกมให้สเตตัสมาสูงปรี๊ดนะครับผมพลังโจมตีอยู่ที่1.5 ล้านครับและพลังชีวิตอยู่ที่13 ล้านนะครับผมเรียกได้ว่าเห็นสเตตัสแล้วนึกถึงเรนเจอร์คู่เทพโคโรโบพวกซากาตะกินโทคิกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตี122เร็วกลางๆความเร็วในการเคลื่อนที่102ก็เร็วระดับกลางๆระยะยืน30จุดเป็นตัวชนใกล้แล้วก็อัตราการใช้สกิล2สกิลเท่ากัน 30% ครับผมคูลดาวน์สกิลตามปกติเลยเนาะสกิล1 ดาเมจที่เราสนใจกันเป็นหลักอยู่ที่12 วินาทีส่วนสกิล2ที่เป็นสกิลบัฟครับจะอยู่ที่9 วินาทีนั่นเองลบสกิลไม่ให้มาเลยครับแม่นยำสกิลติดตัวอยู่แล้ว 20% ของร่างไฮเปอร์ต้านสกิลติดตัวอยู่แล้ว 30% ตามปกติของสายพลังและคูลดาวน์เรนเจอร์ 6.5 วิในร่างไฮเปอร์แม็กและแร่ธาตุเรนเจอร์ครับแอบเยอะสักเล็กน้อยแต่ก็อยู่ในช่วงที่รับได้ 1,710 นั่นเองนะครับผมส่วนสกิลของมันครับสกิลที่1ครับกระบองหนามของอสูรเป็นการโจมตีศัตรูด้วยกระบองฟาดไปที่กลุ่มหน้านั่นเองเนาะทำดาเมจ30เท่าบวกทะลุอมตะและมีดีบัฟลดต้านศัตรู 30% ครับผมเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของเรนเจอร์ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับและสกิลบัฟที่2เพิ่มเติมก็คือบัฟหลบสกิล 50% พร้อมกับบัฟสะท้อนอีก 200% ทั้งกายภาพและทางเวทเป็นระยะเวลากว่า 6 วินาทีโดยแอนิเมชันท่าทางนี้ก็แบบที่เราคุ้นเคยกันเลยเพราะว่าเขาไปก๊อปปี้ของบราวอัศวินแล้วก็โคนี่นักเรียนมาใส่ยำรวมกันและความสามารถไฮเปอร์ผมบาเรียทักษะ2ครับซึ่งจะช่วยรับดาเมจป้องกันความเสียหายจากสกิลฝ่ายตรงข้ามอย่างมากเนาะแต่ว่าตีปกติทางครินี่ไม่สามารถรับหรือกันดาเมจได้นั่นเองนะครับและบาเรียจะหายไปเมื่อใช้ป้องกันไปแล้ว1ครั้งและจะถูกเรียเมื่อผ่านไปแล้วอีก1วิเท่านั้นนั่นเองครับมันจะช่วยให้เรนเจอร์ตัวนี้ยืนถึกยืนทนได้ดีได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองและความสามารถ9 ดาวมีให้เลือกทั้งหมด3อย่างด้วยกันนะครับ1ฟื้นพลัง2พรีชีพ2และปิดท้ายด้วยกันน้ำแข็งนั่นเองแล้วที่ดีที่สุดก็เป็นฟื้นพลังหรือพรีชีพ2นั่นเองนะครับส่วนระบบพรสวรรค์ของเจ้าบราวอสูรโดยเฉพาะพรสวรรค์หลักนั้นตัวเกมให้มาเป็นระหว่างการต่อสู้มีโอกาสสูงที่จะฟื้นฟูหรือฮิวตัวเองเนาะขึ้นมา 100% ทุกครั้งที่โจมตีปกติครบ3ครั้งนั่นเองนะครับโหพออ่านแล้วนี่นึกถึงเรนเจอร์ตัวหนึ่งก่อนนั้นเลยเนาะคล้ายคลึงกันเป๊ะๆอย่างกับก๊อปกันมานะครับนั่นก็คือบราวช้างนั่นเองเนาะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับก็คือบราวช้างเนี่ยต้องตีสกิลทั้งหมด2ครั้งใช่ไหมเจ้านี่ตีปกติครบ3ครั้งก็จะได้ฮิลทันทีเองเนาะแต่ว่าไม่ใช่ 100% นะครับแค่โอกาสสูงก็สักประมาณไม่เกิน 50% หรอกนะและพรสวรรค์ขั้นที่2 3และ4ก็จะเป็นพรสวรรค์เพิ่มสเตตัสธรรมดาต้านสกิลบวก 20% ตามปกติของสายพลังขั้นถัดมาครับเพิ่มพลังโจมตีกาย3เท่าและปิดท้ายด้วยเพิ่มพลังชีวิตอีก4เท่านั่นเองนะครับผมซึ่งเกียร์ที่เราทำการใส่ให้ครับไม้กระทาคู่ใจพลังชีวิตลดคูลดาวน์สกิลโจมตีด้วยแน่นอนออปชั่น4เลือกต้านสกิลช่องกลางครับห่วงยางหน้าร้อนพลังชีวิตหลบสกิลลดและออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์ปิดท้ายด้วยประดับของต้นไม้คริสต์มาสครับหลบสกิลต้านสกิลลดแร่นั่นเองเนาะโดยหากเป็นผู้เล่น ID ใหม่ๆยังไม่ค่อยมีเกียร์มากมายนะครับผมพื้นฐานเลยค้อนรองเท้ากระเป๋าครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยขอแค่ฝากสกิลที่1ครับลดต้านใส่ฝั่งศัตรูและให้ตัวดาเมจตัวอื่นเราภายในทีมทำดาเมจตามแค่นี้เพียงพอแล้วครับผมมันมีหน้าที่แค่ฝากดีบัฟแล้วก็ยืนแทงให้เพื่อนร่วมทีมเท่านั้นนั่นเองฉะนั้นแล้วไม่รอช้าไปเล่นสเตจหลักทดสอบการใช้งานกันเลยดีกว่าว่าจะสภาพเหมือนกับพี่หน่วงในช่วงต้นปีที่ผ่านมาหรือเปล่าที่สามารถใช้งานได้จริงสำหรับเรนเจอร์ปกตินี้นั่นเองกับด่านเจ้าประจำ396ครับผม Let's go ปล่อยออกไปเลยครับผมวิ่งดอกแดกออกมาบัฟหน้าป้อมหรือว่าบัฟอยู่นะครับแต่ไกลนิดนึงนะครับผมห่างป้อมหน่อยและจากนั้นออกสกิลทุบลงไปแล้วครับผมตัว
ตัวเล็กตัวน้อยตายหมดส่วนบอสติดดีบัฟก็ผมเป็นจังหวะที่ให้เพื่อนร่วมทีมทำดาเมจต่อและติดลดต้านก็จะฆ่าได้โดยง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนเรื่องหลบสกิลเหมือนจะทำได้เป็นอย่างดีครับผมนะขึ้นพลาดรัวๆส่วนเรื่องตีปกตินี่ก็อย่าหวังอะไรมากมายครับเราไม่ได้ใส่หลบหลีกโน้รับดาเมจเต็มๆนะเห็นไหมขึ้นครีอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าโอ้โหหลบใช้ได้เลยเนี่ยสำหรับเรนเจอร์ปกติเหมือนกับพี่หน่วงของเราเลยนะครับแทบไม่ต่างกันเลยเซตันก็ให้มาสูงปรี๊ดนะผมน่าจะหวังพึ่งพาได้อยู่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเรนเจอร์จะใช้งานจากนั้นมาเทสที่ด่าน408กับความแม่นยำสกิลในตัวมันนะครับว่าจะแปะดีบัฟได้ดีแค่ไหนปล่อยบราวอสูรออกไปเลยครับผมจังหวะนี้วิ่งค่อนข้างที่จะเร็วบัฟติดหัวแอบช้าเล็กน้อยครับจากนั้นเข้าตำแหน่งฟาดออกสกิลทันทีผมโดนทั้งหมด2ตัวจากทั้งหมด3-4 ตัวนะครับก็ถือว่าแม่นกลางๆไม่ได้แม่นเวอร์อะไรนะจะให้ระดับแบบโคนี่สล็อตมันก็จะเกินไปหน่อยแค่นี้ก็น่าใช้งานได้ค่อนข้างดีแล้วนั่นเองนะครับผมและออกสกิลนี่ค่อนข้างถี่นะขนาดเราไม่ได้ใส่อัตราการใช้สกิลนะเนี่ยและเพื่อพิสูจน์ความถึกครับมากันที่ด่าน444กันบ้างนะครับผม let's go ไหนดูซิว่าจะยืนถึกยืนทนได้ดีขนาดไหนมาถึงปล่อยออกไปเลยบัฟสะท้อนติดหัวกันไปก่อนนะครับซึ่งบัฟสะท้อนนี้มันกันแค่ damage skill นั่นเองเนาะมันจะซ้อนทับกับตัวโลนั่นเองนะครับถ้าโลหายแล้วเข้าตัวเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะสะท้อนใส่ฝั่งตรงข้ามแต่มันต้องยิงให้มันตายนะครับถ้ามันไม่ตายบัฟสะท้อนก็จะไม่ติดนั่นเองนะครับส่วนดาเมจที่เราทำได้อาจจะไม่ได้หนักอะไรมากมันเป็นสายพลังเนาะอย่าไปหวังพึ่งมากมายแต่ว่าหวังติดลดต้านเนี่ยโอเคอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าจะหวังให้ติดเยอะก็คงจะไม่ได้นะเพราะว่ามันยิงกว้างแค่320จุดเท่านั้นนั่นเองนะครับสกิลบัฟก็310จุดเท่านั้นนั่นเองเนาะติดได้ขนาดนี้ผมว่าก็โอเคแล้วนะโอ้โหเริ่มติดเยอะเนาะเวลาปล่อยเยอะแต่ว่ายืนนานอยู่นะครับผมเวลามันจะตายนี่คือต้องปล่อยออกมากองกันขนาดนี้ถึงจะกำจัดมันลงได้นะครับไม่งั้นแล้วยืนกันทั้งวันถัดมาขอจับมา PVP 1 ต่อ 1โดยเริ่มจากเรนเจอร์สายพิษที่เป็นดาเมจหลักในปัจจุบันเนาะเพราะว่าของเราเนี่ยบราวสูงมันเป็นสายพลังนะครับอยากเทสแค่เน้นความถึกกันเป็นหลักว่าจะยืนช่วยทีมได้นานขนาดไหนนั่นเองในยุคปัจจุบันนะครับผมตัวแรกเจอกับเมกูเมนธาตุไฟกันก่อนเลยครับผมมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุมีเจาะทักษะไหนดูซิว่าจะทนรับบาทาได้ดีขนาดไหนครับผมสำหรับเรื่องหลบสกิลเราเห็นแล้วค่าแฝงนะครับในด่านบอสนกหรือว่าด่านบอสห้องแลบก็ตามเนี่ยโหขึ้นหลบรัวๆเลยส่วนใหญ่จะตายเพราะโดนตีปกติทางคริซะมากกว่านะครับยังไงดี Explosion นี่ครับทีเดียวไม่ตายเลยครับยืนเฉยเราแค่ไฮเปอร์แม็กนะเขา9 ดาวแม็กผมมีเจาะทักษะด้วยยืนกันทั้งวันนะครับผมนะขออีกสัก1 รอบซิเมื่อกี้หยุด5 วิติดเร็วเกินไปยังไม่ทันมองเลยว่าโดนทั้งหมดกี่ดอกนะครับอมตะกันไปก่อนนะรีบปล่อยตัวนิดนึง Explosion มาแล้วดอกแรกติดอมตะอยู่ไม่เป็นไรดอกที่2มาต่อเนื่องขึ้นพลาดหลบได้ด้วยโอ้โหหลบรัวๆเลยว่ะโดนไปแล้ว2 ป้าบนะครับผมประมาณ2 ทีแตกเนาะเพราะว่าใส่เจาะทักษะนะครับแล้วก็บาเรียเหมือนจะรีไม่ทันด้วยนะแม้จะรีเร็ว1 วิก็ตามแต่ว่าโดนยิงพร้อมกันหลายๆทีก็โอ้โหเฮ้ยมันรอดว่ะมันหลบเก่งจริงอย่าทำเป็นเล่นป่ะต่อมาจับมาเจอกับธาตุไม้ที่เราชนะทางกันบ้างครับผมเมื่อกี้ธาตุเสมอทางยังหลบฟึบยืนโคตรนานเลยนะผมแล้วนี้ถ้าเจอธาตุแพ้ทางนี่สงสัยไม่ต้องคิดอะไรเยอะยืนกันทั้งวันแน่นอนครับผมนะมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุปล่อยออกไปเลยครับผมก่อนหยุด5 วิจะมาจังหวะแรกเข้าตำแหน่งบัฟติดหัวทันด้วยครับผมก่อนโดนจะรวดขัดนะครับโอเคสวยอยู่ปล่อยรัวๆมา4 ตัวนะครับผมโดนหยุด5 วิไปแล้วยังไงดียิงจรวดมาอุ้ยไม่โดนพลาดหมดเลยโอ้โหเอาเรื่องจัดหลบโคตรโหดนะแล้วก็ยืนถึกด้วยครับผมบาเรียช่วยรับดาเมจตัวมันก็ถึกทนอยู่แล้วด้วยเซตัสให้มาสูงปรี๊ดนะครับลูเดียสยิงไปหลายดอกไม่ตายไป1 ตัวแล้วก็ตายทีเดียวทั้งหมดทั้งทีมยืนนานอยู่ครับผมทรงกับที่แพ้ทางธาตุนะแต่ลูเดียสนี่แอบเอาเรื่องนะยิงเจาะทะลุธาตุไฟที่แพ้ทางเข้าอยู่เหมือนกันถัดมาจับมาเจอกับธาตุที่เราแพ้ทางกันบ้างธาตุน้ำนะครับผมเจอเสมอแล้วเจอชนะแล้วรอบนี้ดูซิเปรี้ยงเดียวจอดตามที่ปกติควรจะเป็นเลยหรือเปล่าครับผมใส่สกิลโจมตีด้วยนอนและอัปเกรดธาตุ Let's go ปล่อยออกไปเลยครับผมจังหวะนี้มาดูซิคังุระเอาหมาชนให้พี่หน่อยบัฟไม่ทันด้วยนะครับโดนจรวดขัดไม่เป็นไรไม่มีบัฟเกาะเลือดอะไรอยู่แล้วนะหมาหน่อยขอหมา1 คัน2 ทีแตกนะครับมีบาเรียช่วยรับดาเมจสุดยอดไม่ธรรมดาว่ะ
เพราะว่าปกติแล้วควรจะโดนทีเดียวตายนะครับเขาร่าง9ดาวแม็กเราร่างไฮเปอร์แม็กเองด้วยโนแต่อันนี้บาเรียช่วยรับดาเมจให้ครับผมแล้วก็ถ้าหลบได้ก็ช่วยรับดาเมจเพิ่มอีกหลายๆครั้งถัดมาขอจับมาเจอกับบาวร็อกกันบ้างครับผมถ้าเสมอทางแต่เป็นแสงมืดกันบ้างนะครับมีดาเมจ N% มีสกิลโจมตีน้อยนอนมีอัพเกรดทันเองรับเมกุมินเจาะทักษะไว้บาวร็อกก็น่าจะสบายหรือเปล่าไหนมาดูหน่อยซิเดินมาบาวร็อกลงไปตุ้มโอ้โหหลบได้ทุกตัวเลยว่ะมันหลบเก่งจริงเนี่ยรอบนี้เพิ่งจะโดนรอบแรกนะครับโอ้โหแล้วก็ไม่ตายด้วยนะครับผมโดนตั้ง2-3 ทีได้อยู่เหมือนกันนะของเท่ว่ะตามมาด้วยบอสมืดนอกกฎหมายเซตเกียร์เมตาโดนแน่นอนนะครับอัปเกรดท่านและดาเมจ N% บาวร็อกยังชิวบอสมืดนี่น่าจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับมาเลสโกไหนดูซิบอลมืดยิงมาแล้วครับผมโอเคติดถุงเงินครับผมเหมือนจะ2ดอกนะเพราะว่าต้องติดถุงเงินแล้วก็มีบาเรียช่วยรับดาเมจด้วยนะครับคล้ายๆกับบาวร็อกเมื่อสักครู่นี้เลยนะโอ้สุดยอดครับผมยืนรับดาเมจไหวด้วยและสามารถวิ่งประชิดตัวไปถึงบอสมืดได้นะครับผมหากมีบัฟวิ่งไวนี่จะยิ่งเร็วกว่านี้อีกจากนั้นพอไหวพริบหมดเรามาดูว่องไวที่เริ่มเป็นเมตาในปัจจุบันกันบ้างครับอย่างเจ้า Power ครับผมนะใส่อัปเกรดท่าใส่เจาะทักษะใส่โดนแน่นอนไหนดูซิว่าจะเปรี้ยงเดียวจอดเลยหรือเปล่าหรือบาเรียทักษะจะช่วยรับเอาไว้ได้1 ครั้งมาดูกันหน่อย Power ทุบลงไปหลบได้ครับผมตัวไหนหลบไม่ได้ก็ขึ้นอยู่นะไม่ตายด้วยแต่ว่าเหมือนจะทางคริแรงจัดเลยครับสำหรับเจ้า Power โอ้โหไม่ค่อยต่างกับมูลกับป่าเลยนะคริแรงโคตรนะครับแต่ว่า Damage Skill ต้อง2 ทีครับทีเดียวเอาไม่ลงครับผมในทางคริมันก็มาแล้วแถมให้ตัวหนึ่งแล้วกันมูลกับป่าตัวใหม่เลยครับผมนะมีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนไหนดูสิว่าเจ้าบราวของเราเนี่ยจะโดนอะไรตายระหว่างทางคริกับทาง Damage Skill เต่าปล่อยมายังไม่โดนขึ้นพาดอยู่แสดงว่าเริ่มโดนตัวที่ไกลมากขึ้นนะครับผมและคริก็ตายด้วยแต่โดนเต่าเหมือนจะไม่ใช่ทีเดียวครับต้อง2 ทีขึ้นไปนะแต่ว่าทางครินี่เอาเรื่องอยู่นะทีเดียวบินเลยนะผมเพราะว่าบาเรียทักษะมันไม่ได้ช่วยรับดาเมจตีปกติมันรับแค่ดาเมจสกิลอย่างเดียวและปิดท้ายด้วยลองมา PVP เป็นทีมกันบ้างเลยกว่าครับผมเจอทีมแรกก็เอาแบบตึงๆเลยดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับทีมที่เราใช้หน้าตาประมาณนี้เนาะเรามีเจ้ากบกับป่าพรสวรรค์ตันด้วยนะครับแต่ว่าเอาเจ้าบราวอสูรมาใช้เป็นตัวชน1 ตัวด้วยนั่นเองครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่าลองดูละกันปล่อยออกไปเลยอย่างรวดเร็วครับผมจังหวะนี้เพราะฝั่งตรงข้ามเขาก็มีมูลกับปะเหมือนกันไม่คิดว่าเราจะยืนรอดปลอดภัยได้ง่ายๆครับผมนะสำหรับมูลอสูรเขาเดียวนะยังไงซีพายุไปก่อนนะผมตั้งแต่เริ่มเกมเพราะโดนกินระยะมาเร็วจนเกินไปจากนั้นกดแช่แข็งตั้งแต่เริ่มเลยและการกดออโต้ด้วยนะครับไหวไหมลูกไหวไหมโอ้โหกระเด็นรัวๆนะบาวศูนย์เขาเดียวไม่ได้ยืนครับผมโดนมูลกับป่าสอยคืนเหมือนกันนะครับจังหวะนี้เอามาตะไปก่อนกดช้าไปนิดนึงหวังว่าจะรอดกันนะครับและยังไงดีโอ้โห power มันทุบรัวๆและแตกพ่ายทันทีหน้าบ้านเมื่อกี้นี้เจอกับปาก9 ดาวแม็กพรตันอาจจะไม่ไหวเบาลงมาหน่อยยังไม่9 ดาวแม็กอาจจะพอสู้ได้ครับลองดูกันดีกว่าปล่อยออกไปเลยครับผมมาไหนดูซิรอบนี้จะแก้มือได้หรือเปล่าเมื่อกี้คือยืนกันไม่อยู่เลยสักตัวครับสำหรับสายพลังเมื่อเจอมูลกับป่าอะไรมันจะให้เวอร์ขนาดนั้นก็ไม่รู้นะครับปล่อยออกไปรัวๆออโต้เลยละกันโดนดันหน้าบ้านพายุออกไปก่อนนะครับขอพื้นที่คืนสักเล็กน้อยนะครับคืนความยุติธรรมนะโอ้โหบาวิ่งไปถึงหน้าบ้านเขาเลยผมจังหวะนี้แล้วพายุกลับมายังไงไอเทมกดไหมไม่กดหรอโอ้โหกดพร้อมกันด้วยทัมมิ่งบอร์ดมันเป๊ะเวอร์จริงๆว่ะนะเอากดอมตะตามไปอีกสัก1 รอบดูดิจะพอเล่นสวนบ้างได้ไหมโอเคตายไปครึ่งทีมได้อยู่ครับผมแล้วนนทกของเราไม่ใช่นะบราวอสูรนะครับผมแหมหน้าตาผมมันเหมือนอยู่นะครับยังไงดีจังหวะนี้โอ้โหไม่ไหวครับผมนะฝั่งตรงข้ามมันดุจริงครับเวลาเจอตัวของไอ้กับปะนะครับมันคลิรัวๆหายหมดฝูงเลยว่ะเรียบร้อยครับผมเตกบทสรุปการใช้งานเจ้าบราวอสูรนะครับต้องยอมรับตามตรงเลยว่าเป็นเรนเจอร์ตัวปกติที่ยืนถึกยืนทนมากๆแฝงหลบก็สูงปรี๊ดนะครับผมพร้อมกับเซตัสที่ให้มาสูงมากๆอย่างกับคู่เทพโคราโบเช่นสากาตะกินโทคิกันเลยทีเดียวและสกิลที่1เนี่ยยังมีจุดเด่นในด้านของการแปะดีบัฟลดต้านใส่ศัตรูอีก 30%
50% ทำให้ทีมเราเล่นได้ง่ายมากขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นตัวมันยังมีบาเรียทักษะ2ครับที่ช่วยให้ตัวมันเนี่ยยืนถึกยืนทนรับดาเมจได้ดีมากยิ่งขึ้นเพียงแต่ว่าในยุคปัจจุบันจากที่เราเทสเมื่อสักครู่นี้เนี่ยโอ้โหหลักๆเลยโดนทางคริครับผมทำให้ยืนไม่อยู่อย่าลืมนะครับว่าไม่ใช่แค่เจ้าตัวบราวน์อสูรตัวเดียวนะครับผมพวกตัวเมตาตัวชนก็ยืนไม่อยู่เหมือนกันครับผมเปรี้ยง2เปรี้ยงคือบินยกแผงเหลือแต่กองหลังอย่างเดียวเลยนะครับใช่แล้วบราวน์อสูรจะยืนไม่อยู่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดจากที่เราทดสอบใน PVP เมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับส่วนพรสวรรค์เนี่ยไม่ต้องเปิดตามล่าหาเจาะจงโดยเฉพาะนะผมถ้าเปิดได้เยอะเกินอยากจะปลดก็เอามาใช้กันได้แต่ถ้ามีแค่ตัวเดียวก็ใช้แค่ตัวเดียวนั่นแหละครับผมเพราะอย่าลืมว่าเดือนหน้าเป็นโคราโบที่ค่อนข้างตึงค่อนข้างโหดจะยกระดับทีมคุณได้เป็นอย่างดีผมเราอสูรเอามาใช้แค่ชั่วคราวรอจนกระทั่งถึงเดือนหน้าและหาคู่เทพมาใช้ในดีจะดีมากกว่านั่นเองนะครับและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่องไมโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย